ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดนาปากโพงการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เป็นหนึ่งในรัตนะห้านะรัตนะห้าที่หาได้ยากในโลกเราแค่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยแล้วทีนี้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นอย่างไรพระศาสดาก็บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชาตินะหรือเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งภพหรือเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือแห่งชรามรณะอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเรียกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมนะก็พระองค์ก็จะไล่สายปฏิจจสมุปบาทโธขึ้นไปเลยนะตั้งแต่ชาติชรามรณะนะจากชรามรณะขึ้นไปชาติจากชาติขึ้นไปภพจากภพขึ้นไปอุปาทานนะผู้ปฏิบัติเพื่อความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานดับไม่เหลือแห่งตัณหาดับไม่เหลือแห่งเวทนาแห่งผัสสะนะเนี่ยดังนั้นในสายปฏิจจสมุปบาทโธเนี่ยถ้าเราทำให้มันดับไปหมดไปซึ่งทำมันเป็นเหตุที่จะนำไปสู่ชราและมรณะเนี่ยก็ชื่อว่าผู้นั้นเนี่ยปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมทีนี้ชรามรณะเนี่ยมันมาเป็นรูปร่างกายแล้วนะในรูปร่างกายเนี่ยเราจะปฏิบัติยังไงนะข้อปฏิบัติเราเนี่ยมันจะไปที่ตัวจิตเพราะว่ารูปร่างกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้มาแล้วแล้วก็รอการแตกทำลายระหว่างการก่อนที่มันจะแตกทำลายเนี่ยมันก็จะมีชราความแก่มีพยาธิความเจ็บไข้นะความป่วยนะสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับเรานะไม่แบบใดก็แบบหนึ่งนะในตัวร่างกายเนี่ยเราก็ไปแก้อะไรมันไม่ได้มากนักจะชะลอให้มันดีขึ้นก็เล็กน้อยเช่นเหตุปัจจัยของการมีอายุยืนอย่างเงี้ยนะเป็นผู้ประพฤติเพียงดังพรหมนะก็คือเจริญพรหมวิหารสี่เรื่อยๆหรือเจริญสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานเรื่อยๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าใครเจริญอานาปานสติบ่อยๆก็จะได้โดยไม่ยากไม่ลำบากนักนะอย่างปฐมฌานเนี่ยเราก็ควรจะได้กันได้ไม่ยากการใคร่ควรทำแล้วเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นขึ้นมานี่ก็เป็นสมาธิพื้นฐานแต่ไม่ได้ปฐมฌานได้ไหมก็ได้ไม่เป็นไรนะเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะแค่อยู่กับลมเห็นการเกิดดับก็หลุดพ้นได้นะเหตุของการมีอายุยืนนะในเหตุต่างๆที่พระองค์ตรัสไว้เยอะพอสมควรนะการบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายการที่เราเดินจงกรมนะ การที่เรารู้จักทำความสบายให้กับตนเองและก็รู้จักประมาณในความสบายนะเราทำความสบายให้กับตนเองได้แต่เราก็รู้จักประมาณในความสบายด้วยนะอย่างนี้เที่ยวไปในที่ที่สมควรอย่างนี้ก็ล้วนเป็นเหตุของการมีอายุยืนทั้งสิ้นนะการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสตินะกายจะได้รับการรักษาพอจิตได้รับการรักษากายก็ได้รับการรักษานะเหมือนตัวเรือนที่มันมีหลังคามุงเรียบร้อยดีฝนตกลงมาก็ไม่เปียกแฉะนะทำให้ตัวเรือนไม่ผุพังไปได้ง่ายนะแต่สิ่งที่เราจะเห็นเกิดดับตลอดเวลาก็คือตัวจิตของเราเนี่ยนะจิตที่เราเข้าใจว่าเป็นของเรานะเราก็เรียกของเราไปก่อนเป็นความเข้าใจโดยอวิชชานะ อารมณ์ต่างๆที่เป็นของเราแล้วให้เราเห็นการเกิดการดับ
ของมันการจะเห็นการเกิดดับได้เนี่ยก็ต้องนำมันมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวมาตั้งในที่เดียวนี่เป็นหลักการพื้นฐานนะอารมณ์อันเดียวจะอะไรก็ได้กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐาน4ได้หมดนะขอให้มีอารมณ์อันเดียวใครทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมละนะซึ่งเราจะอยู่อิริยาบถใดก็ตามจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนได้หมดอยู่ในสถานที่ใดก็ได้อิริยาบถใดก็ได้เวลาใดก็ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนไม่จำกัดมันเป็นการทำในจิตในใจของเราเนี่ยคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นมาก็รีบละรีบทิ้งรีบวางทำชาติเนี่ยให้มันดับไปหมดไปให้เร็วที่สุดการเข้าไปดับทำให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติชาติก็คือการที่เราเพลินไปกับอารมณ์นี่แหละปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นชาติแล้วหรือเรียกว่าต้นไม้มันกำลังเติบโตขึ้นมาละจากเมล็ดพืชได้ความเป็นเติบโตขึ้นมาเป็นต้นเนี่ยผูกติดกับอารมณ์หรือเรียกว่าสัญโยคะการผูกติดกับอารมณ์เพราะอะไรเพราะอำนาจของธรรมราคะธรรมนันทิความเพลินและความพอใจนะความเพลินทำให้เราอยู่ติดกับอารมณ์นั้นต่อไปพระองค์จึงให้พยายามละความเพลินทำความเพลินให้นิรุชติดับสิ้นนะอย่างน้อยลดทอนความเพลินลงลดลงให้ความเพลินมันสั้นลงเรื่อยๆนะยิ่งสั้นมากขึ้นเท่าใดเราก็จะได้กลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติได้มากขึ้นเท่านั้นได้นานขึ้นเท่านั้นการอยู่กับกายคตาสติเป็นการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมได้ครบหมดเลยนะที่ผ่านมาเราก็พาคณะสงฆ์ไปเปลี่ยนบรรยากาศนิดหนึ่งไปที่แม่ฮ่องสอนนะไปแม่ฮ่องสอนกันมาไปอุทยานแห่งชาตินะไปที่อุทยานแห่งชาติข้างล่างมันก็ร้อนดีหรอกแต่ข้างบนนี่หนาวเพราะว่าอยู่สูงขึ้นไปนะประมาณ 1,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลได้ให้ไปกางเต็นท์กันนะใช้เต็นท์แทนนะถ้าใช้กรดรู้สึกลมมันจะแรงนิดนึงแล้วเราก็เน้นมาที่การทำในใจของเรานะส่วนด้านกายภาพเราก็ทำความพอดีให้กับมันไม่ต้องลำบากมากนักนะแล้วเราก็อยู่กับการประพฤติปฏิบัติในใจหัวหน้าอุทยานเขาทางตัวแทนคณะศิษย์ก็เอาเตรียมของไปด้วยแล้วก็บริจาคทรัพย์ปัจจัยให้กับทางอุทยานนะแล้วก็ทางหน่วยทหารด้วยเพื่อสนับสนุนการดูแลพื้นที่ป่าแล้วก็ทำประโยชน์ต่อไปนะเวลาเราศึกษามรรควิธีต่างๆไปแล้วเนี่ยเราลองทำดูเถอะนะจะเป็นอสุภะเป็นอาหารเลปฏิกูลสัญญาเป็นการคิดเรื่องของกุศลต่างๆนะพอผลที่สุดแล้วเนี่ยปลายท้ายเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่การที่เข้ามาดูตัวจิตนั่นน่ะนะแรกๆเราก็จะยังไม่เห็นจิตหรอกมันไปดูจิตแต่ก็เห็นแต่อารมณ์ที่จิตเข้าไปรู้เพราะยังไม่รู้จักจิตจริงๆนอกจากพอเราตัดความคิดทิ้งความคิดไปเรื่อยๆนะเราจะเริ่มเห็นจิตจริงๆแล้วว่าเป็นยังไงเพราะว่าเรา
เราจะเริ่มเห็นนั่นไงเริ่มเห็นอารมณ์เนี่ยว่ามันเป็นอนัตตาพอเราเริ่มเห็นอารมณ์เป็นอนัตตาปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจตัวจิตละแต่ถ้าแรกๆเนี่ยเราจะยังไม่เข้าใจหรอกนะเพราะเราจะเพลินไปกับตัวความคิดและคิดว่าความคิดเนี่ยคือจิตนะแต่จริงๆขณะที่คิดเนี่ยมีจิตไปตั้งอาศัยอยู่ในความคิดตัวความคิดก็คือสัญญาหรือสังขารที่มันปรุงไปนะแต่เราจะดูไม่ทันแล้วมันละเอียดเท่ากันละเอียดสูสีกันน่ะคือจิตนะมันละเอียดที่สุดน่ะแล้วมันเข้าไปแทรกไปตั้งอาศัยอยู่ในทุกๆธรรมธาตุที่เป็นฝ่ายสังคตะได้นะธรรมธาตุที่มันเข้าไปตั้งอาศัยก็คืออะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยสี่ธาตุที่มันไปตั้งได้ที่พระองค์เปรียบเหมือนเนี่ยรอยแดดเนี่ยรัศมีที่มันตั้งอาศัยที่ฝาเรือนบ้างที่ดินบ้างที่น้ำบ้างนะเหมือนนะกามภพรูปภพอรูปภพเลยนะดังนั้นพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยดูอารมณ์เกิดดับเรื่อยๆเรื่อยๆมากพอปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนทิฏฐิเปลี่ยนความเห็นว่าไอ้อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของเราละมันเป็นอนัตตามันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติทิฏฐิเนี่ยความเห็นเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนได้เพราะเราสร้างเหตุคือการเห็นเกิดดับเห็นเกิดดับจะมีได้เพราะเราสร้างอารมณ์อันเดียวคืออยู่กับลมดังนั้นมันก็ต้องมาฝึกอยู่กับลมมากๆอ่ะเพื่อเห็นเกิดดับพอเห็นเกิดดับปุ๊บถึงจะเข้าใจอนัตตาแล้วทำความเห็นให้เปลี่ยนไปได้นะพอทำความเห็นเปลี่ยนได้เห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่ของเราปุ๊บเนี่ยทีนี้จะเริ่มมาเห็นจิตก็จะไปคิดว่าจิตของเราอีกนะถ้าเราไปตามสเต็ปมันเนี่ยเราแบบว่าอาจจะไม่มีสุตตะมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าจิตเป็นของเราแต่เราก็ใช้หลักการเดิมคืออริยสัจสี่เราก็เห็นอีกเข้าไปดูจิตอีกว่าแล้วจิตมันเปลี่ยนแปลงไหมมันเกิดดับไหมพอตัวจิตเองเกิดดับเราถึงจะเข้าใจทีนี้ตัวจิตเกิดดับเนี่ยถ้าเราเอาจิตมาตั้งอยู่กับนามธรรมเนี่ยมันจะสังเกตยากว่านามธรรมมันดับหรือจิตมันดับอย่างเช่นถ้ามาตั้งอยู่ในสัญญาสังขารหรือวิญญาณเนี่ย3ตัวเนี่ยเวลาเวทนาสุขเกิดมาเนี่ยมันมีสุขกับวิญญาณเนี่ยตั้งอาศัยกันเวลามันดับเนี่ยโยมจะแยกได้ไหมว่าวิญญาณมันดับหรือว่าสุขเวทนามันดับมันแยกยากไงนะดังนั้นพระศาสดาจึงให้เอามาตั้งที่กายพอเอาจิตมาตั้งที่กายปุ๊บเนี่ยเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บหลุดไปคิดเนี่ยกายยังไม่ตายนะสิ่งที่ไปคือจิตนะแสดงว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงและมีการดับสเต็ปแรกถ้าเรายังไม่รู้พระสูตรยังไม่ได้ยินได้ฟังพระศาสดาตรัสบอกเนี่ยเราก็จะคิดว่าจิตเนี่ยวิ่งจากลมเนี่ยหรือกายเราเนี่ยไปสู่อารมณ์นั้นเพราะมันเร็วมากแต่พอพระเจ้าตรัสเราเจอพระสูตรที่พระเจ้าอธิบายรายละเอียดตรงนี้ปุ๊บถึงจะได้ทราบว่าอ๋อจิตดวงเนี้ยมันจะดับและจิตดวงใหม่มันจะเกิดแต่นี้ก่อนจิตดวงใหม่เกิดก็ต้องเรียงลำดับคำพูดว่าจิตมโนวิญญาณก่อนจิตจะมาสุดท้ายก่อนมีจิตจะมีวิญญาณก่อนมีวิญญาณจะมีมโนแสดงว่าพอจิตดวงเดิมดับปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะเกาะดวงใหม่มันต้องเกาะมโนก่อนไงต้องเป็นขั้นตอนของมโนต้องมีอาการโน้มไปแล้วเกิดวิญญาณต้องมีการผูกติดกับอารมณ์เจริญงอกงามเป็นจิตก็เป็นจิตผูกติดกับอารมณ์พร้อมหน้าแห่งความเพลินเป็นอย่างนี้
ดังนั้นกว่าจะเข้าใจกระบวนการพวกเนี้ยถ้าเราไม่มีสุตตะนะโอ้โหมันจะรู้ได้ไหมเนี่ยนะมันจะยากมากเลยเราจะไม่รู้ว่ามันเริ่มที่จิตหรือมโนหรือวิญญาณก่อนใช่ไหมและเราจะเรียกอะไรแล้วเราจะบัญญัติอย่างไรอันนี้มันเป็นประโยชน์ของสุตตะไงพอผู้เจ้าตัดมาก่อนเนี่ยมันเหมือนเปิดเฉลยข้อสอบพอเปิดเฉลยปุ๊บเราก็สังเกตตามใช่เนอะมันมีช่วงจังหวะที่มันมีอาการเหมือนโน้มไปอยากไปสู่อารมณ์ใหม่อย่างเงี้ยเราเคยอยู่กับลมหายใจแล้วมันก็ไปสู่อารมณ์ใหม่อย่างเงี้ยนะยิ่งถ้าใครนั่งสมาธินิ่งๆนะพอสมาธินิ่งๆเนี่ยเวลามันจางคลายแล้วมันจะดับเราจะรู้สึกเลยมันจะวืดไปอีกอารมณ์แล้วไอ้ของเดิมมันจะค่อยๆดับไปแล้วมันจะไปอันใหม่อันเนี้ยเราก็จะสังเกตได้ทีนี้ช่วงรอยต่อตรงเนี้ยเราต้องให้ทันเราต้องให้ทันมันทีนี้จะทันมันยังไงก็บางทีก็ทันอยู่แต่ความเบื่อมันยังไม่มาเมื่อความเบื่อมันยังไม่มาเนี่ยมันเลยไม่ปล่อยไงแต่นั้นเราจะสร้างความเบื่อได้ยังไงความเบื่อมันจะเกิดได้เพราะว่าเราเห็นอนัตตาอนัตตาจะเห็นได้เพราะเห็นความดับความดับเห็นได้เพราะเห็นความเสื่อมความเสื่อมจะเห็นได้เพราะการตั้งอยู่กับอารมณ์อันเดียวมันก็เป็นหลักของปฏิจจสมุปบาทโธว่านี้มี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 นี้เกิดนี้เกิดก็ต้องไล่เหตุมันไปสร้างทำมันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นใช่ไหมเราสร้างทำมันเป็นเหตุตรงนี้นะแล้วอันนี้จะเกิดสร้างอารมณ์อันเดียวปุ๊บจะเห็นอนิจจังพอเห็นอนิจจังเราจะเห็นความดับพอเห็นความดับเราจะเข้าใจอนัตตาอนัตตสัญญาจะมั่นคงพอเข้าใจอนัตตาเห็นอนัตตาเรื่อยๆนะเห็นอนัตตาซ้ำๆมากขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนะจะเข้าใจเนตังมะมะเนโสมัสมินาเมโสอัตตาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะขณะที่สิ่งที่เป็นอนัตตามันดับไปเนี่ยเรายังเห็นมันดับไปเรารู้ว่ามันดับเรารู้ว่ามันเกิดคนที่รู้เนี่ยใครเป็นคนรู้เป็นคนเห็นว่าอารมณ์นี้ดับอารมณ์ใหม่เกิดหรือจิตดวงนี้ดับจากลมแล้วไปรู้อารมณ์ใหม่ดับจากอารมณ์ใหม่กลับมารู้ลมกายไม่รู้เรื่องอะไรเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวมีขึ้นเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวมีขึ้นใครเป็นคนหายไปจากกายใครเป็นคนกลับมารู้ใหม่ก็เราจะรู้เลยว่าวิญญาณหรือจิตนะดังนั้นนี่ก็จะเป็นองค์ความรู้ของโสดาบันว่าโสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้คือถ้ามันไม่ตั้งในรูปมันก็ไปตั้งในเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารวนอยู่สี่ธาตุนี้ดังนั้นเวลาเราดูภายในจิตของเราเนี่ยเราจะเห็นวิญญาณเนี่ยวนอยู่สี่ธาตุนี้ตลอดเวลาเลยนะนี่เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของโสดาบันนะว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ดังนั้นถ้าเราสังเกตภายในจิตของเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้ามันไม่รู้ลมนะเดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปรู้สึกเวทนาบ้างนะมันจะวนอยู่แค่สี่อารมณ์เนี้ยตลอดเวลานี่เป็นหนึ่งในองค์ความรู้ที่เราหมั่นเฝ้าดูภายในใจของเราเองไงเห็นไหมถึงว่าแค่เราทำแค่นี้แหละนะอยู่กับลมหายใจอยู่นั่นคืออารมณ์อันเดียวและนั่นคือการสังวรสำรวมอินทรีย์แล้วเราก็ดูสัจจะความจริงของมันดังนั้นไม่ใช่จิตของเราไม่นิ่งจิตเราไม่มีจิตของเรามันเป็นท่าตามธรรมชาติที่มันไม่นิ่งมันเป็นท่าตามธรรมชาติมันจะดับมันจะเกิดมันจะดับจะเกิดของมันแล้วถามว่ามันจะดับเมื่อไหร่ไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่ก็เรื่องของมันนะมันก็จะเป็นของมันอย่างเงี้ยแต่เวลามันดับแล้วเนี่ยจิตดวงหนึ่งดับเนี่ยสัตตานังผู้ยึดติดเนี่ยด้วยความที่มันมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณอยู่ตลอดเวลามันก็เลยจับต่ออย่างรวดเร็วนะการที่มันจับต่อไปอย่างรวดเร็วเพ
ราะความพอใจนั่นเองดังนั้นจะวางความพอใจได้ก็ต้องมาเห็นจิตเกิดดับซ้ำๆดังนั้นเวลาทำในขั้นปลายๆแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วเราแค่อยู่กับลมแล้วเห็นจิตที่รู้ลมเนี่ยมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดเห็นซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็ตอกย้ำความชัดเจนตรงนี้ว่าจิตเกิดดับจริงเป็นอนัตตาจริงไม่ใช่ของเราจริงนะอย่างเงี้ยสัญญาเหล่านี้แม้จะเป็นการป้อนเข้าไปนะมันก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาบอกมันเป็นสัญญาอันเป็นส่วนประกอบแห่งวิชาสัญญาตรงนี้มีประโยชน์และที่สุดแล้วพอเราป้อนเรื่อยๆเรื่อยๆเราชัดเจนตรงนี้แล้วเนี่ยต่อไปมันก็ไม่อยากป้อนแล้วล่ะพอมันจะปรุงปุ๊บเราก็รู้ละทิ้งการปรุงต่ออีกทีหนึ่งเราเข้าไปดูแม้กระทั่งความคิดนะทุกอย่างให้เห็นความจริงของมันว่ามันดับมันเกิดมันดับมันเกิดความจริงมันเป็นอย่างนี้นะและสิ่งเหล่านี้แหละที่พระเจ้านำมาสรุปเรียกว่ามันเป็นตถาตาว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเวลาคำพูดว่ามันเป็นตถาตาเนี่ยเราเอามาใช้ได้ตั้งแต่แบบเรื่องในโลกใช่ไหมอย่างคนเขาจะทะเลาะเบาะแว้งตีรันฟันแทงมันเป็นตถาตาอันนี้แบบพูดแบบตื้นในโลกนะเอามาใช้ได้ตั้งแต่ข้อธรรมพื้นฐานเลยธรรมดาเลยไปจนถึงข้อธรรมลึกขึ้นไปจิตที่มันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เกิดดับอยู่ตลอดแล้วจิตที่มันแปรเปลี่ยนไปตั้งอาศัยในแต่ละธาตุมันเป็นตถาตาก็คือมันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นอวิตถาตาไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้นหรอกนะจะสังเกตให้มากเท่าไหร่ก็ตามจิตก็จะวนอยู่อย่างนี้เป็นอนัญญตตาคือมันไม่เป็นไปโดยประการอื่นมันจะไม่เป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่อย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แน่นอนเนี่ยอนัญญตตามันเป็นอิทธัปปัจจยตาเมื่อมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะนี้มีนี้จะมีนี้มีนี้จะมีเราจะไล่เหตุปัจจัยได้หมดเลยนะพอที่ตั้งวิญญาณมีการเจริญงอกงามของวิญญาณก็มีนะที่ตั้งวิญญาณมีก็คือภพการเจริญงอกงามก็คือชาติภพมีชาติมีชรามรณะก็จะตามมานะดังนั้นนี่เป็นสัจธรรมความจริงที่มันแสดงปรากฏอยู่ตลอดเวลาให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่เราจะสังเกตเห็นไหมนะดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่อิริยาบถใดถึงบอกเราจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเนี่ยมันไม่รู้จักเราหรอกว่าเรานั่งอยู่เราเดินอยู่เรายืนอยู่มันไม่รู้จักเพราะมันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติคนรู้มีคนเดียวคือคนที่หลงนั่นแหละใครหลงคนนั้นน่ะรู้นะและคนที่รู้คนเนี้ยมันไม่ได้เกิดดับมันเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดดับมันมีอยู่ตลอดซึ่งมีอยู่ในทุกคนนี่แหละแต่ทุกคนเนี่ยกลับไปสู่ธรรมชาติเดิมของตัวเองไม่ได้เพราะความพอใจในธรรมชาติที่ไม่ใช่ตัวมันของมันนะพระองค์เลยเปรียบเหมือนกุมารีที่ไปพอใจเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆไม่ใช่กุมารรีไม่ใช่เรือนน้อยๆคนละตัวกันนะและเรือนน้อยๆเปรียบเหมือนขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือเรือนน้อยๆทั้งก้อนที่กุมารีมาเพลินและพอใจกุมารีก็คืออยู่ฝั่งอสังคตะฝั่งนี้ก็เป็นสังคตะธาตุสังคตธรรมสังคตาธาตุประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ5ธาตุเป็นธรรมชาติฝ่ายเกิดดับเป็นธรรมะเหมือนกันเป็นธรรมฝ่ายเกิดดับอันนี้เป็นธรรมฝ่ายไม่เกิดเมื่อไม่เกิดจะไม่มีเสื่อมเมื่อไม่มีเสื่อมจะไม่มีดับนี่ก็คือเหตุปัจจัยของมันถ้าเกิดไม่มีดับจะมีได้ยังไงมันไม่มีอะไรจะมาดับไงเกิดไม่มีก็ไม่มีอะไรมาเสื่อมดังนั้นเมื่อเกิดไม่มีเสื่อมจะไม่มีเมื่อเสื่อมไม่มีดับก็ไม่มีไปด้วยนะเรียกว่าธรรมเหมือนกันธรรมชาติเหมือนกันสังคตธรรมอสังคตธรรมแต่นั้นเวลาพูดธรรมอย่างคำว่าสัพเพธัมมาอนัตตาเนี่ย
นะจะใช้สัพเพธรรมานัตตามาใช้กับธรรมฝ่ายไม่เกิดไม่ได้นะเพราะสัพเพธรรมานัตตามาจากเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยของมันคือสัพเพธรรมานะทุกขานะหรือสัพเพสังขาราทุกขานะเหตุที่เปลี่ยนจากสังขาราเป็นธรรมาเพราะว่าสังขารเนี่ยมันถูกแตกเป็นสองก้อนฝั่งฉากกับฝั่งลำแสงนะฝั่งฉากกับฝั่งลำแสงหรือฝั่งผืนนากับฝั่งเมล็ดพืชสังขารทั้งหลายมีทั้งลำแสงมีทั้งฉากสังขารทั้งหลายฝั่งลำแสงก็เรียกสังขารทั้งหลายฝั่งฉากหรือผืนนาก็เรียกสังขารทั้งหลายเหมือนกันมีสังขารทั้งหลายมีรูปเวทนาสัญญาสังขารอยู่ในนั้นเนี่ยถ้าเราได้ความละเอียดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะคลายความสงสัยได้นะแล้วเราจะไม่หยิบมาผิดว่าอาสัพเพธรรมาอนัตตามาใช้กับอสังคตะเนี่ยไม่มีเพราะเป็นธรรมะคนละส่วนกันนะดังนั้นผู้ที่ฉลาดในธาตุสองธาตุแค่นั้นเองธาตุมีอยู่สองธาตุธาตุใหญ่ๆมีสองธาตุแค่นั้นเองคือสังคตะกับอสังคตะสังคตะเป็นฝ่ายเกิดอสังคตะเป็นฝ่ายไม่เกิดคุณสมบัติของอสังคตะคือณอุปาโทอุปาโทอุบัติอุปัตหรืออุบัติขึ้นคือเกิดอุปาโทเกิดณคือไม่เกิดปัญญายติแปลว่าปรากฏนะฝั่งนี้อุปาโทปัญญายติฝั่งนี้ก็เติมณเข้าไปฝั่งนี้เกิดปรากฏใช่ไหมฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้เสื่อมปรากฏใช่ไหมฝั่งนี้ไม่นะนี่ต้องแบบนี้เข้าใจให้ถูกต้องแบบนี้นะพระองค์จึงยืนยันว่าธรรมชาติฝั่งนี้มีอยู่อสังคตาธาตุเนี่ยนะธาตุฝั่งนี้อัตถิใช้คำว่าอัตถิอัตถิแปลว่ามีอยู่ออ่างต่อเต่าจุดถอถุงสระอินะไม่ใช่อัตถิกระดูกนะอัตถิอันนี้แปลว่ามีหรือมีอยู่พระองค์บอกว่าอัตถิอชาตังอภูตังอากาตังอสังคตังมีอยู่นะไม่เกิดไม่เป็นไม่ถูกอะไรทำไม่ถูกอะไรปรุงนั้นมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีดังนั้นนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์เนี่ยนิพพานเป็นการดับเย็นถ้าตรงๆก็คือนิพพานแปลว่าดับเย็นดับเย็นความพอใจที่ไปผูกสองธรรมชาติเนี่ยให้ติดกันนะผูกกุมารกุมารีให้ยึดติดกับเรือนน้อยๆดังนั้นกุมารกุมารียึดติดเรือนน้อยๆเพราะเครื่องผูกคือความพอใจเครื่องผูกมีอะไรมี4อย่างความพอใจคือฉันทะราคะนันทิตัณหาผูกกุมารกุมารีให้พอใจกับเรือนน้อยๆคือขันธ์ห้าดังนั้นเวลาดับเย็นคือดับเย็นตัวนี้ตัวความพอใจดับเย็นเครื่องผูกดับเย็นฉันทะดับเย็นราคะดับเย็นนันทิดับเย็นตัณหาเห็นไหมพอตัณหาดับเย็นเนี่ยตัณหคยาก็คือนิพพานนะนันทินิรุชติก็คือนิพพานราคะคยาก็คือนิพพานนะหมดฉันทะก็คือนิพพานเพราะฉันทะเป็นมูลแห่งความทุกข์นะทุกใดๆในโลกนี้มีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์หมดฉันทะก็นิพพานหมดราคะก็นิพพานหมดนันทิก็นิพพานหมดตัณหาก็นิพพานพูดตัวไหนก็ได้หรือพูด4ตัวก็ได้หมดนะเนี่ยดังนั้นพอดับเย็นเครื่องผูกปุ๊บเนี่ยผู้หลงก็หายหลงเมื่อหายหลงก็เรียกว่าเป็นผู้รู้ในการหลุดพ้นดังนั้นเขาเป็นผู้รู้ตัวนี้เป็นผู้รู้ในการหลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากการพอใจในตัวนี้ก็เรียกว่าดับเย็นเป็นความดับเย็นเนี่ยดังนั้นการประพฤติปฏิบัติก็มีแค่นี้ทำเพื่อกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมของตัวเองตรงนี้เพื่อทิ้งของปลอมดังนั้นเราจะเห็นในพระสูตรหลากหลายมากเลยพระเจ้าจะตรัสเนี่ยรูปไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียนะเวทนาไม่ใช่ของเธอจงละมันเสียสัญญาไม่ใช่ของเธอสังขารไม่ใช่ของเธอวิญญาณไม่ใช่ของเธอ
พอเราเห็นอย่างเงี้ยพระสูตรสูงอย่างเงี้ยเราจะมองออกไม่งั้นถ้าเราไม่รู้พระสูตรเนี่ยแล้วเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครเดิมเนี่ยนะเราจะตาหูไม่ใช่ของเราตัวนี้ไม่ใช่ของเราเอาแล้วเราเป็นใครเราจะทิ้งเราเลยเหรอเนี่ยนะเพราะนั้นถ้าองค์ความรู้น้อยเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าพระเจ้าพูดเกินไปหรือเปล่าจะให้ทิ้งตัวเราเลยเหรออย่างเงี้ยนะอันเนี้ยเวลาเราศึกษาใหม่ๆเราจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วเราก็เลยจะเหมือนกลัวเลยว่าโอ้คำพระเจ้าคงไม่ได้แล้วล่ะนะงั้นเอาคำสาวกดีกว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยปัดมาตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดกับพระเจ้าพูดตรงพูดถูกพูดจริงเป๊ะหมดเลยเราก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆศึกษาไปทำไปแต่พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดปุ๊บเนี่ยก็จะง่ายแล้วกายก็ไม่ใช่ของเราจริงๆนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเรือนน้อยๆไม่ใช่ของเราอันนี้เราก็ค่อยๆทำไปเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็จะเข้ามาเราก็จะเข้ามาสู่คลองแห่งสัมมาทิฏฐินะนี้ทุกใดๆในโลกนี้ที่เกิดก็เป็นเรื่องเล็กไปละเป็นเรื่องธรรมดาก็จะไม่มีอะไรทุกข์นะความทุกข์น้อยลงความสุขก็มาเองโดยธรรมชาติเหมือนกับของหนักอะเราวางของหนักความเบาไม่ต้องถามหาเลยเบาเองดังนั้นหน้าที่เราคือวางของหนักลงให้ได้ทีนี้ของหนักมันเยอะหลายก้อนไงก้อนรูปก้อนเวทนาก้อนสัญญาก้อนสังขารก้อนวิญญาณเยอะหลายก้อนดังนั้นเวลาวางแต่ละก้อนได้เนี่ยทุกข์ก็จะน้อยลงไปตามลำดับอย่างโสดาบันเนี่ยวางทิฏฐิที่ผิดเกี่ยวกับขันธ์ห้าได้นะสักกายทิฏฐิเนี่ยพอละได้เนี่ยละความเห็นผิดในขันธ์ห้าว่าเป็นสักกายะเป็นตัวตนเนี่ยพอวางตัวตนตรงนี้ได้เนี่ยแต่ยังละไม่ได้หมดนะยังละตัวตนไม่ได้แต่ละทิฏฐิความเห็นผิดว่ามันเป็นตัวตนได้โหเบาไปเยอะพระเจ้าบอกความทุกข์เหลือแค่เศษดินไปเล็บแล้วทุกข์ของปุถุชนเนี่ยเท่าดินมหาปฐพีอะไรมันก็ทุกข์ไปหมดนะแต่พอโสดาบันก็จะเบาไปเยอะแล้วมีวิธีแก้ถ้ามีทุกข์เยอะๆก็มีวิธีแก้ด้วยมรรคมีองค์8นะดังนั้นการเป็นอริยบุคคลเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่อเราเยอะมากนะก็อย่างน้อยเนี่ยแตะโสดาบันให้ได้เปลี่ยนความเห็นให้ได้นะว่ากายนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ของเราก็ด้วยการดูนี่แหละดูลมหายใจเข้าออกนี่แหละดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยจะเห็นครบหมดเลยเห็นรูปนามเกิดดับหลุดจากลมไปลมเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายลมเป็นรูปดับไปคิดนามเกิดเพลินไปสักพักหนึ่งดึงกลับมาลมนามดับรูปเกิดรู้ลมสักพักหลุดไปคิดรูปดับนามเกิดเพลินไปสักพักนามดับรูปเกิดอีกแล้วรูปนามจะเกิดดับตลอดเวลาอยู่ในใจเรานี่แหละอะไรมีขึ้นอะไรหายไปรู้อะไรขึ้นมานั่นคือมีการรับรู้ตรงนั้นหายไปนั่นคือดับแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะการเห็นเกิดดับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเพียงอยู่กับลมมีอารมณ์อันเดียวเราก็เห็นได้นะเพราะบางทีจะมีคนพูดนะตามคำแต่งใหม่ไปว่าต้องเป็นฌานที่4นะหรือสมาธิอรูปเห็นเกิดดับไม่ได้อย่างเงี้ยนะเราจะได้ยินมาแต่ก่อนที่เราก็จะรู้ชัดแล้วว่าอรูปก็เห็นเกิดดับได้คุณจะเป็นสมาธิขั้นใดก็ตามไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาเห็นเกิดดับได้ทั้งสิ้นไม่ได้สมาธิระดับปฐมฌานขึ้นไปก็ยังเห็นเกิดดับได้เรียกว่าเป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะมีอารมณ์อันเดียวอยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองนะก็ฝากข้อธรรมให้พวกเราไว้ประมาณนี้เพื่อให้เราไปประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมกันต่อนะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่
ที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตนะมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิและได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะนะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติเวลาทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะอัน